ถ้าวันหนึ่งคุณเดินกลับบ้านเพียงลำพังในค่ำคืนอันเงียบงันท่ามกลางซอยเปลี่ยวที่มีเพียงเสียงลมพัดแล้วจู่ๆหญิงสาวสวมหน้ากากอนามัยก็ปรากฏตัวตรงหน้าคุณแล้วถามคุณด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่าฉันสวยไหมคุณจะตอบว่าอะไรขอต้อนรับสู่ปริศนาแห่งการเวลาช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องเล่าลี้ลับตำนานที่ไร้คำอธิบายและความจริงที่อาจซ่อนอยู่ในเงามืดของความเงียบงันตำนานของคุจิสเกะโอนนะหรือสาวปากฉีกมีที่มาหลายเวอร์ชันแต่ที่เล่ากันบ่อยที่สุดคือเรื่องของหญิงสาวผู้มีใบหน้างดงามซึ่งถูกสามีของตนทำร้ายด้วยความหึงหวงจนใบหน้าเธอเสียโฉมอย่างน่าสลดใจเธอจากไปด้วยความเจ็บปวดและความเครียดแค้นวิญญาณของเธอจึงกลับมาในร่างของหญิงสาวผู้สวมหน้ากากถามคำถามเดียวกันกับทุกคนที่พบเจอว่าฉันสวยไหมหากตอบว่าไม่เธอจะทำร้ายจนไม่มีใครพบเห็นคุณอีกหากตอบว่าใช่เธอจะถอดหน้ากากออกพร้อมถามซ้ำอีกครั้งด้วยใบหน้าที่แหว่งหวะและรอยแผลลึกจนน่ากวาดกลัวและถ้าตอบว่าใช่อีกครั้งเธออาจทำให้ใบหน้าคุณกลายเป็นแบบเธอหรือหายไปอย่างไม่มีร่องรอยมีผู้คนบางกลุ่มเชื่อว่าหากตอบว่าปกติหรือเบี่ยงเบนคำถามหรือแม้แต่โยนลูกอมชนิดหนึ่งเธออาจสับสนและจากไปในปี 1979 มีข่าวลือกระจายไปทั่วญี่ปุ่นว่ามีผู้พบเห็นเธอจริงหลายโรงเรียนต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยแม้ไม่มีใครสามารถยืนยันการพบตัวได้ชัดเจนแต่เธอกลายเป็นฝันร้ายของเด็กยุคนั้นเหตุการณ์หนึ่งในเมืองชิซุโอกะเด็กชายวัย10 ปีเดินกลับบ้านตอนค่ำรู้สึกว่ามีคนตามแต่ไม่มีใครเสียงกระซิบถามว่าฉันสวยไหมทำให้เขาวิ่งสุดชีวิตล้มลงหน้าร้านขายของเมื่อเงยหน้าขึ้นเขาเห็นหญิงสวมหน้ากากยืนอยู่ใกล้ๆพร้อมถอดหน้ากากช้าๆเด็กชายหมดสติไปเมื่อฟื้นขึ้นเขาไม่พูดกับใครอีกเลยนานนับเดือนจนในที่สุดเขาก็ย้ายเมืองไปพร้อมครอบครัวและไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้อีกเลยที่ชานเมืองโตเกียวกล้องวงจรปิดบ้านหลังหนึ่งจับภาพหญิงในชุดแดงเดินบนรอบบ้านพร้อมกันไกรสนิมเก่าวันรุ่งขึ้นเจ้าของบ้านพบกล้องหยุดทำงานและเสียงขวนหน้าต่างในช่วงตี 3แม้ไม่มีหลักฐานว่าหญิงคนนั้นเป็นใครแต่พวกเขาได้ติดกล้องใหม่และตั้งเครื่องเสียงเตือนหน้าบ้านหลังจากนั้นเงาดังกล่าวไม่เคยกลับมาอีกชายส่งของคนหนึ่งเล่าว่าเขาพบหญิงสาวยืนอยู่ข้างทางในแถบนิอิงาตะเมื่อเข้าไปใกล้เธอถามว่าฉันสวยไหมและเมื่อเขาตอบว่าครับสวยครับเธอถอดหน้ากากออกอย่างช้าๆพร้อมพูดว่างั้นก็เป็นเหมือนฉันสิ
ก่อนภาพทุกอย่างจะดับวูบเขาตื่นขึ้นในโรงพยาบาลแพทย์พบรอยแผลประหลาดข้างมุมปากแต่โชคดีที่เขารักษาหายและปัจจุบันเขาย้ายออกจากพื้นที่นั้นถาวรนักเรียนหญิงมัธยมในเมืองชางเหนือเคยเล่าว่าเธอเห็นเงาควรสะท้อนในกระจกขณะเดินกลับบ้านเมื่อหันกลับไปก็พบหญิงใส่หน้ากากอนามัยยืนอยู่ใกล้ๆแล้วถามคำถามเดิมฉันสวยไหมเธอไม่ตอบรีบวิ่งกลับบ้านแม่ของเธอบอกว่าในกล้องวงจรปิดเธอไม่ได้เดินกลับมาคนเดียวมีเงาอีกเงาหนึ่งเดินตามเธอมาตลอดทางก่อนที่จะหายไปหน้าบ้านในที่สุดครอบครัวจึงเชิญพระมาทำพิธีและตั้งแต่นั้นเธอก็ไม่เห็นเงานั้นอีกเลยพยาบาลเวรดึกคนหนึ่งในโรงพยาบาลเล็กๆเล่าว่าขณะเดินตรวจห้องคนไข้นั้นเธอเห็นหญิงในชุดแดงยืนหันหลังอยู่หน้าห้องเก็บของเมื่อเดินเข้าไปเธอก็หายไปต่อหน้าต่อตาในเช้าวันถัดมาคนไข้ชายสูงอายุเล่าว่าเขาได้ยินเสียงกระซิบข้างหูในค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นเสียงของหญิงสาวที่ถามว่าฉันสวยไหมและเขาเลือกที่จะไม่ตอบแม้ทุกเรื่องจะต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่คล้ายกันคือไม่มีใครกล้ากลับไปยังสถานที่เดิมอีกเลยเพราะสำหรับพวกเขาแล้วตำนานของสาวปากฉีกมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าแต่เป็นความจริงที่พวกเขาต้องเผชิญและไม่อาจลืมมันได้แล้วถ้าหากคุณต้องเดินผ่านซอยเปลี่ยวในตอนกลางคืนและมีหญิงสาวสวมหน้ากากอนามัยมาถามคุณว่าฉันสวยไหมคุณจะตอบว่าอะไรขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวของสาวปากฉีกตำนานหลอนที่ยังไม่จางหายไปจากความทรงจำของผู้คนหากคุณชอบเรื่องเล่าลึกลับตำนานหลอนเรื่องราวเขย่าวขวัญและเงามืดที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ช่องปริศนาแห่งการเวลาขอเป็นเพื่อนร่วมทางที่จะพาคุณก้าวสู่โลกที่ไม่มีคำว่าบังเอิญอย่าลืมกดติดตามปริศนาแห่งการเวลาแล้วพบกันอีกครั้งกับเรื่องเล่าที่อาจมิใช่แค่เรื่องเล่าอีกต่อไป